สนปนั่นบ่ย่าเอาอยู่นี่ปากทูเดี๋ยวรู้แล้วสิเอาท่าได้อีกบอกมาตีลังกาฟังก่อนมักใครจะติดยังโง่นี่ไม่ใช่กับปากทูเป็นข้อขาดไปเลยข้อหักไปเลยข้อหักกว่านี้ละข้อเข็นมานี่ละหาหมอเอ็นไปโลดหายาตั้งมาเลยบ้านข้อหักกว่านี้ละหักกว่านี้ละข้อ